แล้วครั้งแรกที่เข้าไปเรารู้สึกปวดอึมานอนบ้านฉันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยชายบอกรูฟิต เข้ามาคบกับเราเพราะว่าชอบเพื่อนเราเพชรเคยมีภาวะซึมเศร้าเพราะว่าการมีแฟนHello and welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับน้องเพชรค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้องไปดูเอพิโซดก่อนหน้านี้นะคะอาไทยมาแล้วนะคะใครที่ยังไม่ดูตรงนี้เลยตอนนี้เขาจะมาแบบเป็น revenge นะคะแล้วก็ไม่ให้อาไทยมาไม่ให้คือชีงงแงมากชีบอกชีอยากมามากเพราะว่ารู้สึกว่าพอออกรายการแล้วตัดไปเยอะชีอยากจะรู้ทั้งหมดเลยที่เล่ากันวันนี้เพราะว่าพี่เกมาแล้วเราก็ตัดออกบางส่วนเขาเลยอยากรู้ว่าเล่าอะไรไปบ้างที่จะออกอากาศมันจะเป็นอีกบางอย่างไงงงแงมากแต่ว่าชีติดถ่ายละครก็เลยไม่เป็นไรแปลว่าวันนี้น้ำเพชรจะบอกทุกอย่างตั้งแต่อายุแบบ1 ขวบไม่บอกเยอะเกินโอเคงั้นเรามาเรื่องของเซ็กส์เลยดีกว่านะคะสำหรับคนนี้จะมาคำถามแรกที่ซอฟที่สุดที่มีในรายการเลยโอเคเซ็กส์ครั้งแรกเป็นยังไงคะมีกับใครที่ไหนอย่างไรเวลาอะไรพ่อแม่รู้ไหมอันนี้เบาที่สุดแล้ว ครั้งแรกน่าจะเกิดช่วงมัธยมปลายประมาณม.5 ม.6 หนูเนี่ยจะได้มีโอกาสไปเดินพาเหรดเกี่ยวกับแบบว่าพาเหรดพระพิฆเนศที่เราเดินใส่ชุดสาลีอะแล้วเรากับแฟนเนี่ยก็คือเจอกันเพราะว่าเกี่ยวกับการมูการไหว้อะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วคืนนั้นเราจะต้องไปนอนสแตนด์บายบ้านเพื่อนซึ่งบ้านแฟนก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับบ้านเพื่อนเพราะว่าเทวาลัยที่อยู่เนี่ยคือเทวาลัยที่มีพระพิฆเนศเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนั้นมีเทวาลัยบ้านเพื่อนแล้วก็บ้านแฟนทีนี้เราปกติเราจะนอนบ้านเพื่อนก็บอกแม่นั่นแหละว่าเรามานอนบ้านเพื่อนนะอะไรเงี้ยแต่คืนนั้นก็คือเธอมานอนบ้านฉันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยชายบอกเราเลยก็ไปเพราะว่าเราคุยกันมาก็เกือบปีแล้วเราไม่เคยมีเซ็กกันเลยคืนนั้นแล้วแหละที่ไปนอนมันก็คือการนอนเตียงเดียวกันแล้วมันก็เกิดจะมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันใช่ไหมครั้งแรกเลยที่เรารู้สึกว่าอวัยวะเพศชายเข้ามาในร่างกายเราพูดอย่างนี้ได้ไหมได้ไม่รู้จะมีการแบบมองให้เห็นภาพโอเคเราตกใจมากเพราะเราไม่รู้ไม่เคยมีมาก่อนนะแค่แบบเอานิ้วยันแล้วก็รู้สึกเจ็บแล้วมันเจ็บมากแล้วครั้งแรกที่เข้าไปเรารู้สึกปวดอึเราก็เลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนเหมือนจะปวดอึเรากลัวแบบแถมทองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันรู้ยังไงอะเราก็เลยไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาใหม่โอเคไอพร้อมแล้วก็ลองอีกรอบหนึ่งใส่เข้าไป1 ที 2 ทีปวดอึอีกแล้วปวดอึอีกแล้ว ต้องบอกก่อนว่าจิ๋มเราเล็กคือนี่คือสปอนเซอร์สินค้านะคะก็นี่คือสปอนเซอร์ของเราเขาจะมาเซลล์จิ๋มของเขาเลยรูฟิต คือมิจิเราเล็กมากนะพอที่มีอะไรมาเข้าไปข้างในเรารู้สึกว่ามันหน่วงท้องแล้วเราปวดอึแล้วก็ต้องขอบคุณเขาที่รอเราได้ คือมันเป็นชั่วโมงที่เพชรเป็นอย่างเงี้ยไปมาอึไม่อึอย่างเงี้ย Fun factอาการปวดอุจจาระขณะมีเซ็กส์เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้สาเหตุเกิดจากเวลามีเซ็กส์หลอดเลือดที่ทวารหนักขยายตัวมากขึ้นหรือเกิดการกระแทกการเบียดของอวัยวะเพศชายในช่องท้องของผู้หญิงซึ่งสามารถไปกระตุ้นเส้นประสาทในทวารหนักทำให้ลำไส้บีบตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีเพศสัมพันธ์ในท่าที่เพิ่มแรงดันในช่องท้องจะยิ่งกระตุ้นอาการดังกล่าวได้มากขึ้นค่ะจนสุดท้ายนั่นแหละค่ะเขาคงไม่อยากให้ไปอื่นแล้วเขาจับเนี้ยแล้วก็รัวเลยก็เลือดแตกเลยโอ้ my god ของใครนี่ไม่ใช่ของฉันของฉันหรือเปล่าอาไทยแน่ๆเลยถูกต้องโหอาไทยโทรมาทุกคนรู้เลยพอพูดเรื่องนี้กับเรื่องนี้เขาแบบหึงมากแล้วเขาไม่เคยรู้ด้วยถ้าออนแอร์ไปก็ตัดเยอะๆหน่อยโอเคงั้นเราคุยกันต่อเรื่องก่อนคือเข้าไปแล้วเขาก็รัวเลยเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราไปขี้แล้วเขารอไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนตัวฉันนะฉันเคยเล่าแล้วคือพอฉันมีครั้งแรกอะฉันรู้สึกเหมือนกับตอนแรกนึกว่ามันสนุกเราหนังโป๊มาแล้วมันสนุกพอมีแล้วรู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างเดียวไม่มีความสนุกเลยเลยอยากจะถามว่าเราก็ไม่มีเหมือนกันไม่มีเลยมีแต่ความเจ็บปวดแล้ววันต่อมาเราต้องไปเดินพาเหรดอะเราเดินเงี้ยไม่ไหวแล้วถ้าเกิดถามว่าความสัมพันธ์ของเซ็กส์น้ำเพชรให้มันแบบความสัมพันธ์เท่าไหร่ถ้าเกิดคบกันเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยเพชรมองว่าเพชรให้ 40% เลยนะเพราะเพชรเคยเจอเซ็กมาหลายแบบด้วยแหละมีแฟนก็มีแฟนหลายเพศเนาะบางคนก็เสร็จเร็วไปบางคนก็ทำโดยที่ไม่แคร์เราบางคนทำแค่ตัวเองเสร็จอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ให้ความสัมพันธ์กับตรงนี้งั้นฉันขอถามนะคะซึ่งคำถามพวกนี้อยู่ๆไปถามคนสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะมันต้องมีคอนเซนต์ก่อนน้ำเพชร
เคยคบทั้งทอมแล้วก็ผู้ชาย ผู้ชาย ใช่อยากถามว่ามันมีความแตกต่างยังไงในความรู้สึกของเราเองในการมี ใน เซ็กซ์ เรื่องของเซ็กซ์ใช่ไหม ในเรื่องของเซ็กซ์ อย่างทอมอย่างที่บอกเขาใช้ได้ลิ้นกับนิ้วเขาจะทำให้เราเสร็จอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไปคบทอมอ่ะจะเป็นทอมที่ไม่ได้ทอม two way จะเป็นทอม one way ทอม one way คือทำให้เราอย่างเดียวถ้า two way คือเราต้องทำให้เขาซึ่งเราทำไม่เป็นอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ชอบจีบคนอื่นเขาจะทำให้เราแล้วเรารู้สึกว่ามันก็แฮปปี้ดีแต่ว่ามันคือแฮปปี้ในส่วนแค่ของเราแต่พอมันมีกับผู้ชายมันคือการร่วมกันมันเป็นการ make love จริงๆอ่ะ คือมันมีสถิติฉันอ่านมาว่าผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะสิทธิ์ที่จะเสร็จอ่ะมันมากกว่าผู้หญิงกับผู้ชาย เพราะว่าฉันรู้สึกว่าผู้หญิงส่วนมากโดยธรรมชาติแล้วอ่ะ ค่ะ เสร็จตรงข้างนอกอ่ะง่ายกว่าเสร็จข้างในและด้วยการที่เป็นผู้หญิงด้วยกันเราก็จะรู้ข้างนอกมันสำคัญแค่ไหนเขาก็เลยเน้นตรงนั้นสิทธิ์ที่มันจะเสร็จมันก็เลยเปอร์เซ็นต์สูงกว่าแล้วเซ็กที่ดีของเราเพเป็นยังไง ก็เป็นเซ็กที่คู่รักเขาทำกันไม่ว่าจะเป็นแบบก็ต้องมีการเล้าโลม พูดอย่างนี้แล้วต้องพูดยังไงอะไม่รู้ แล้วลงกันก่อน เล้าโลมมีจูบมีแบบการเทคแคร์ออร่าอะไร oral ก็มีออร่าเซ็กกันก่อนหรือว่าผู้ชายทำให้เราทำให้ผู้ชายผัดกันอะไรเงี้ยแล้วให้มันโฟลว์แบ่งกันขึ้นแบ่งกันลงแล้วเราว่าฉันขอถามคำถามนี้นะเพราะว่าตัวฉันเองอะพอขึ้นไปข้างบนรู้สึกมันเหนื่อยขาชิบหายไหมไม่เหนื่อยหรออยู่ไหวเลยเหรอ มันเหนื่อยแต่ฉันชอบไงเธอชอบเหรอ I ชอบ control Oh my god อธิบายการ control แบบในเลเวลแบบในการเขียงเดียวหรือแบบเธอต้องแบบมีการจับอะไรอย่างนี้มีการแบบไซส์คอเขาเธอถึงท่านไหนทุกอย่างว้าว ใช่มันจะมีบางท่าฉันรู้สึกว่าถ้าเกิดท่าที่มันมีดงที่เข่าใช่ไหมมันยังไหวอยู่แต่ท่าที่มันขึ้นแบบขึ้นเหมือนกับนั่งยองๆอ่ะอันนั้นเหนื่อยขามากเลยนะอันนั้นเหนื่อยแล้วไม่ค่อยได้ทำแต่ว่าต้องทำทุกรอบ แต่ถ้าจบปะหลักสูตรของการขึ้นหลักสูตรการขึ้นยังไงมันจะมีท่าเราจะต้องสไลด์ก่อนเป็นการไรด์อย่างนี้ก่อนคือฉันทำท่าเยอะไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวคลิปโดนปลิวเข้ากับอย่างนี้นี่คือสไลด์แล้วก็มีท่าไหนอีกอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ขึ้นคืออย่างนี้ใช่ไหมใช่แล้วท่าสุดท้ายอ่ะคือมันจะเป็นการอย่างนี้ใช่ไหมไอ้ตรงท่านี้แหละโอ้โหทุกคนท่านี้เป็นท่าที่เหนื่อยอ่ะเป็นท่าแบบจบเกมอ่ะท่าเดี๋ยวว่ามึงต้องหยุดคือเธอต้องมาแล้วเพราะนี่คือท่า transformer ขึ้นอย่างเงี้ยมันเหนื่อยแล้วเราจะบอกว่าผู้หญิงไม่ได้เสี่ยวกับท่านี้นะแต่มันเพื่อคู่เราอ่ะใช่เพราะว่าผู้ชายน่าจะชอบอย่างนี้เพราะมันได้ขึ้นสุดลงสุดใช่ที่ชอบเพราะว่าอย่างนี้แน่ๆเลยเป็นโอเคใครที่เคยทำท่านี้แบบสาวๆแล้วคอมเมนต์ได้ว่ารู้สึกเหมือนกันแล้วมีท่าอะไรที่ไม่ไหวไหมที่มันต้องฉีกขาเยอะๆขาอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทำไหมทำเวอร์จากอะไรที่เราคิดว่าทำไม่ได้อ่ะอยู่ๆก็ทำได้คือยิมนาสติกระดับชาติเลยอ่ะ อย่างเงี้ยขาจะอันนี้คือขาเราอย่างนี้ได้อ่ะ Amazing อ่ะแล้วเราเป็นคนเสียงดังหรือเสียงเบาตอนนี้ดังเวอร์เธอดูเป็นคนเสียงดังเนาะใช่เราก็เป็นคนแสดงออกเราอยากเป็นนางเอกหนังโป๊ไม่ได้อยากเป็นในโลกแห่งความจริงนะในเวลาที่มีเซ็กเราก็ต้องเป็นให้ครบรสเอาวันนี้เราอยากจะเป็นสายแบลสายแล้วก็อย่างงี้แล้วมีสายอะไรอีกวันนี้เราอยากจะเป็นแบบตัวแม่เป็นยังไงตัวแม่โอ้ว้าวอย่างเงี้ยดูแบบ Japanese ไหมมีดูบ้างนะแต่ยูร้องเสียง Japanese ใช่ไหมมันจะไม่เปิดปากกว้างใช่สังเกตแล้วมีท่าที่แบบว่าสับอันนี้ขำนะคะเวลาดูขำเปลี่ยนเลยมีความจบแบบหนังโป๊ไหมเพราะหนังโป๊มันไม่ได้แค่มาข้างในนะมันจะมีความแบบ on the face on the body คือเราแบบได้หมดไหมได้เคยกลืนครั้งนึงแต่จะอ้วกมากเลยอะว่ามันต้องเป็นสถานการณ์จำเป็นจริงๆเช่นแบบว่าเราเอาเราเซ็กในรถอะไรเงี้ยแล้วมันไม่มีที่บ้วนอะโอเคค่ะต่อเลยแล้วเขาดูดีใจไหมดีใจมากพุทธกลืนแล้วเหรอแบบอยู่กลืนจริงๆเหรอเป็นยังไงบ้างมัน Amazing มากใช่ไหมไม่แต่เราไม่ได้แอคแบบนั้นเพราะเขาถามเราเพราะถามว่าเขากลืนแล้วบอกเฮ้ยอยู่กลืนเลยเหรอเป็นยังไงอะมันโอเคเลยนะดีมากมันแบบหวานมากโอ้ my god คือผู้ชายก็มารู้ความลับทุกคนดีแล้วผู้หญิงก็คิดว่าจะไปบอกความลับเขาทำไมคือเรื่องเซ็กส์กันแต่บางเคสนะคะบางเคสก็กลืนได้จริงๆรู้คิดยังไงกับไอเดีย friend with benefit
คิดว่าตัวเรามีได้ไหม คิดว่ามีไม่ได้ เพราะว่าตัวเราเป็นคนที่ถ้าเราจะให้ใครอ่ะคนนั้นต้องเทคแคร์กลับมากับเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เรามีเฟรนด์วิดเบเนฟิตแล้วเราแบบมีแค่มาเพื่อเซ็กอะมันไม่ใช่ทางสำหรับเราเราชอบการที่มีเซ็กแล้วได้ไปกินข้าวด้วยกันต่อ แล้วกอดกันได้จูบกัน ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็อยากจะมีแบบนั้นนะไม่จะอยากใช้ให้คุ้มอะแต่ว่ามันทำไม่ได้จริงๆแต่อย่างนี้ก็ดีคือฉันรู้สึกว่าคนพอเรารู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรมันดีที่สุดแล้วคือจะบอกว่าแฟนวิดเบนฟิตมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนแล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนก็ได้บางคนก็มึงไม่ควรจะมีแฟนเลยมึงไปมีเซ็กเลยก็ได้เพราะว่าทำใจไม่ได้อะถ้าแบบต้องเห็นเขาไปมีกับคนอื่นเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่เคซี่กับความรักเหมือนกันเพราะเราเห็นว่า อาชัยนะคะข้างรักมากเลยอยากถามว่าน้ำเพชรเนี่ย ถือว่าข้างรักเลเวลเขาไหมถ้าเกิดนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดเขาเป็น100เราเท่าไหร่เราอาจจะน้อยกว่าเขาเปอร์เซ็นต์เดียว99เขาจะมีความงุ้งยิงเยอะกว่าแล้วก็จะออกสื่อแต่ตัวเราก็คือชอบแค่แบบอยู่2คนเราเลยไม่ค่อยได้บอกใครแล้วคนก็เลยเข้าใจว่าเขาจะข้างรักมากกว่าอะไรเงี้ยใช่ถามว่าแล้วอยู่ไปตกหลุมรักกับไทยได้ยังไงมันเป็นยังไงคะคือจริงๆเราเจอกันจากการถ่ายบริษัทฮาแล้วก็มาถ่ายละครด้วยกันแล้วทีเนี้ยเราก็แบบว่าได้อยู่ในกองด้วยกันนะวันนั้นเพชรหิวขนมปังมากแล้วขนมปังหมดเขาก็สั่งเซเว่นมาให้พี่สวัสดิการทำให้เลยอะไรเงี้ยแล้วอุ๊ยมันใส่ใจจังเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือเขาก็พยายามชวนคุยชวนเล่น TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือว่าเขาเป็นน้องเราไม่ได้คิดจะคบกับเขาเลยเพราะรู้สึกว่าการคบกับคนในวงการจะทำให้เราเสียเพื่อนเสียงานอะไรเงี้ยคุยไปเรื่อยๆจนวันนั้นเขามาส่งเราที่บ้านแล้วก็ได้คุยอะไรกันมากมายบนรถอะไรเงี้ยมันก็เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดแล้วเขาน้องคนนี้น่ารักดีเนาะอะไรเงี้ยเขาเหมือนกับจีบเราเลยไหมวันนั้นที่เขานั่งรถมากับเราอ่ะใช่จริงๆเขาจีบทุกวันเขามีความคิดที่ผู้ใหญ่เราชอบคนที่คิดผู้ใหญ่เป็นผู้นำแล้วก็ใจเย็นใช่ซึ่งเขาก็ทำทุกอย่างที่เราชอบเลยแปลว่าตอนนี้ถ้าเกิดคนถามถึงสถานะนี่ก็คือยังไม่ได้เป็นบอกว่าเป็นแฟนกันใช่วันนั้นนะครั้งแรกเลยที่บอกว่าเขาเป็นคนรู้ใจเพราะไปออกรายการแล้วพี่หนูแหม่มถามเพชรว่าตอนนี้เราเป็นอะไรกันอยู่แล้วมันไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตเหมือนจะเป็นแฟนกันแล้วแบบไปไหนมาไหนกินข้าวด้วยกันตอบแฟนก็ไม่ได้ไงคนรู้ใจตอนนี้ก็เลยเป็นคนรู้ใจไปก่อนซึ่งเชื่อว่าสถานะอะไรก็แล้วแต่ที่คนเขาสบายใจกัน2คนหรือ3คน4คนที่เขาตกลงกันจริงๆเพราะว่าอย่างนี้มันดีนะดีกว่าการที่แบบว่ารู้สึกว่าใช่แล้วเป็นแฟนเลยอ่ะคือรู้สึกว่าการที่ได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆโดยที่ยังไม่มีสถานะแฟนมันเหมือนเป็นการที่จีบกันทุกวันแบบเมื่อไหร่จะเป็นแฟนเราอะนั่นแหละเราชอบที่จะเป็นแบบนี้ไปก่อนในตอนนี้นะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็นแฟนมันก็จะต้องมีอะไรอีกสเต็ปขึ้นมารอติดตามกันต่อไปอุ้ยเหมือนกับคิดไว้แล้วแล้วก็รอติดตามใช่ไหมหรือมีอะไรให้ติดตามก่อนไหมให้ติดตามรอไหมจริงๆก็จะมีช่องเดี่ยวของกันละกันนั่นแหละช่องเขาช่องเพชรแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีช่องคู่กันโอเคอย่างนั้นแหละเคยมีคนที่มีเมียอยู่แล้วมาจีบเราไหมมีคือเป็นการคบซ้อนคือเพชรอะคบกับเขา1 ปีแล้วสุดท้ายมีผู้หญิงโทรมาบอกว่ามายุ่งกับแฟนฉันทำไมทั้งที่ระยะ1 ปีที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยว่าเขามีแฟนเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันเราก็เลยงงแล้วสุดท้ายเราก็ไปเจอมาได้ว่าเขาคบกับแฟนมา3 ปีมัน crazy มากเพราะบางคนพอมันจะโกหกเป็นเรื่องเป็นราวแล้วโกหกเป็นปีอะแล้วพอเรารู้ว่านี่คือเซตอัพของเขาเช่นเขามาหาในชีวิตเราแล้วเขาบอกว่าต้องกลับตรงนี้อย่างนี้นะก็รู้สึกว่านี่เป็นชีวิตเขามันเลยไม่มานั่งสงสัยเนาะผ่านมาก็คือเจอผู้ชายเจ้าชู้มาตลอดเลยเข้ามาคบกับเราเพราะว่าชอบเพื่อนเราไม่แล้วมาคบกับเราได้ไงแล้วเรามารู้ได้ไงทีหลังว่าเขามาชอบเพื่อนเราเขาบอกเลยใช่เขาบอกทีหลังเขาบอกว่าชอบเพื่อนมากเลยแล้วก็อ้าวแล้วมาคบกับฉันแล้วก็โอเคชอบเพื่อนเราก็ไปจีบสิแล้วก็ทำไงไม่ได้เพราะเราไม่ได้สวยมากอะแต่ตอนนี้ก็พอตัว แต่ว่าอาไทยเท่าที่มาใน EP ก่อนเขาก็ไปดูไม่เจ้าชู้เนาะใช่ก็ดีเหมือนกับว่ามันก็สบายใจปะแต่เราจะมีวิธีการในการต้อนผู้ชายของเรายังไงให้รู้สึกว่าให้เขามีความอิสระและก็รู้ว่าอันนี้ทำได้ไม่ได้มันจะมีกันเพชรเปิดเว็บดูเลยว่าวิธีการทำให้เรารักกับคนรักนานๆทำยังไงเพชรเปิดดูในอินเทอร์เน็ตเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4แล้วมาปรับใช้เคยลองอะไรไปบ้างเราไม่พอใจก็จริงแหละในบางเรื่องแต่เราจะต้องมีวิธีการที่แบบ1เขาอาจจะไม่ชอบอาบน้ำเราอาจจะต้องแบบเฮ้ยไปอาบน้ำสิอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าวันนี้น้ำแบบเย็นมากเลยนะลองอาบน้ำดูไหมหรือจะต้องมีวิธีการพูดแบบใหม่แล้วก็การทำให้เขาไว้ใจการทำให้เขารู้สึกเขาสบายใจว่าเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยเพชรศึกษานะเพราะเพชรรู้สึกว่าความรักทุกครั้งเพชรตั้งใจแล้วเพชรไม่อยากจะให้มันแบบว่ามันหายไปเพียงเพราะว่าอารมณ์ของผู้หญิงหรือว่าความเป็นตัวเองของเรามากเกินไปอะไรเงี้ยเราพยายามปรับตัวเราให้มาตรงกลางเพื่อให้เขาโอเคด้วยเราโอเคด้วยแป
แปลว่าเราเคยมองถึงข้อเสียของการเป็นแฟนของเรามาก่อนๆแล้วมาปรับเปลี่ยนไหมเหมือนเช่นเราเป็นคนอารมณ์ร้อนหรือเปล่า ใช่ หรือว่าเราเป็นคนแบบพูดแรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ที่ผ่านมาด้วยความที่เราเจอคนมาหลายรูปแบบอะไรเงี้ยแล้วด้วยความเด็กด้วยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเพชรเคยมีภาวะซึมเศร้าเพราะว่าการมีแฟนคือเหมือนเราโฟกัสกับคนรักมากเกินไปมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเขาทำอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราอยากให้เขาทำอย่างเงี้ยทำอย่างนั้นพอมันไม่ได้ดั่งใจพอเขาแบบนอกลู่นอกทางเรากลายเป็นเราเศร้ามากอะไรเงี้ย Fun fact โรค PTSD หรือ Post Traumatic Stress Disorder ถือเป็นจิตเภทชนิดหนึ่งที่เกิดจากสภาวะจิตใจของผู้ป่วยที่ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจากเหตุการณ์เลวร้าย เช่น การก่อการร้าย การถูกข่มขืน เคยประสบอุบัติเหตุ รวมไปถึงการถูกคนลักนอกใจเป็นต้น โดยการเริ่มแรกของโรคนี้คือ ผู้ป่วยจะเห็นภาพและจะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังอยู่ในเหตุการณ์นั้นซ้ำๆทำให้เกิดความวิตกกังวลและตื่นกลัวอย่างมาก บางคนอาจมีอาการใจสั่น มือสั่น เหงื่อไหลไม่หยุด มองโลกในแง่ลบ ไม่มีความสุข ไม่สนใจในสิ่งที่เคยชอบทำ รู้สึกแปลกแยก บางเคสอาจจะร้ายแรงถึงขั้นคิดทำลายตัวเองค่ะ แล้วด้วยความที่อย่างที่บอกว่าเพชรเจอผู้ชายเจ้าชู้มาตลอดเลย แปลว่าเราเคยจับได้หลายครั้งใช่ไหมว่ามีคนนอกใจเรา แฟนทุกคนนอกใจทุกคนให้โอกาสทุกคน เชื่อไหมว่าคนเปลี่ยนได้หลังจากนอกใจ เชื่ออย่างเพชรวันนี้เพชรอาจจะไม่ดีพรุ่งนี้เพชรอาจจะเป็นคนดีก็ได้ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะเพชรเลยเชื่อเสมอว่าคนเรามันเปลี่ยนได้ เราต้องให้โอกาสคน ถ้าให้บ่อยมันก็ไม่ได้อะถ้าให้แล้วเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรเราก็ออกมา ก็ถือว่าผ่านความรักมาเนาะต่อให้เรามีเซ็กกับใครเราก็มีกับคนที่เราชอบเรารักอะไรเงี้ยทุ่มเท ก่อนหน้านี้ก็ตั้งใจว่าจะไม่มีแฟนแล้วแหละเพราะว่ารู้สึกว่าเราเอนจอยกับการใช้ชีวิตคนเดียวกับเพื่อนกับฝูงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่มีเซ็กด้วยนะเราเอนจอยกับการทำงานจริงๆอะก็จนมาเจอไทยก็รู้สึกว่าเขาทำให้เพชรอยากมีความรักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากทำให้มันให้ดีขึ้นอะไรเงี้ย โอเคค่ะ เลยเอาข้อผิดพลาดทุกอย่างมาแบบปรับใช้กับคนนี้อะไรเงี้ย คุยกันไหมเรื่องเซ็กหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่าความสัมพันธ์เราเจออะไรมาเราอาจจะมีเพราะว่าจะบอกว่าหลายๆคนน่ะชอบเก็บเอาความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์เก่ามาใช้กับความสัมพันธ์ใหม่ซึ่งมันก็ไม่แฝงคนใหม่บางทีแบบว่าแฟนเก่าโคตรนอกใจแล้วนี้ก็มาระแวงทำอะไรไม่ได้เลยคือเราอยากจะรู้ว่าเรามีการอะแดปหรือคุยกันยังไงเรื่องเนี้ย เรารีแคปกันทุกวันว่าวันนี้มีอะไรที่ไม่ชอบกันเพราะเรารู้สึกว่าการที่คนสองคนมาเจอกันมันต่างพ่อแม่ต่างสังคมมาเราก็ต้องมาปรับคุยกันว่าอะไรคือตรงกลางส่วนใหญ่อาไทยจะชอบบอกว่าไม่มีอะไรไม่โอเคเลยแต่เพชรชอบอยากให้เขาพูดว่ามีอะไรที่ไม่โอเคจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง ใช่ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีล่ะถ้าเกิดมันโอเค ไม่มีก็โอเคเราก็เป็นตัวของเรา โอเคค่ะฉันรู้สึกว่าจะถามโคตรเยอะละเกี่ยวกับทุกอย่างถ้าเกิดมีอะไรจะเล่าอีกก็แล้วแต่นะคะหรือไม่งั้นก็ฝากช่องได้เลยค่ะ ค่ะฝากช่องด้วยนะคะ YouTube ช่องเพชรน้ำดีค่ะแล้วก็การติดต่อก็คือ IG NXMPEZ นะคะ Facebook อิสรีธารากุลวิพัฒน์แล้วก็ TikTok NXMPEZ ค่ะ นี่นะคะเราก็จะขึ้นให้ตรงนี้นะคะก็ฝากติดตามน้องเพชรด้วยนะคะใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ subscribe คอมเมนต์ด้วยนะคะเพราะมีความหมายมากต่อช่องเรานะคะฝากหน่อยกดไลค์คอมเมนต์หน่อยแชร์ด้วยก็ยิ่งดีนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะน้องเพชรวันนี้ ขอบคุณค่ะ บาย สาวๆ เคยเป็นไหมคะ ตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยหน่วย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence แปลว่าเราพร้อมทำทุกอย่าง ก็ต้องพร้อมมันอยู่หน้างานแล้วมันเลือกไม่ได้ อ่ะฮะเคยลองท่าเฮลิคอปเตอร์ไหม ยังไงอะ โอ้ my god โอเคติช่ายังไม่ลอง เพราะยังไม่มีใครอยากลองกับฉันนะคะ เอาตัวเราไปหมุนบนเขาเหรอ ตัวเขาหมุนบนเราเขาเป็นใบพัดเธอเราเป็นเฮลิคอปเตอร์ How ก็ไม่เคยได้ยินมาเป็นคนเล่าเราไปดู EP ของพี่แท็กซันอยู่ได้เขาเป็นคนแรกที่บอกฉันเลยฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนก็คือเราอะนอนใช่ปะนอนตรงๆใช่ไหมหรือเอาขาขึ้นก็ได้แต่ว่าขาน่าจะขึ้นไม่ได้เพราะว่าเขาต้อง
หมุนตัวเราไงมันก็จะเป็นท่านี้คือต้องใส่จูบเข้าไปก่อนอ่ะท่านี้หรือว่าเราอยู่ข้างหลังก็ได้จะเป็นท่าข้างหลังก็ได้คือเขาอยู่ข้างหลังหลังก็จะง่ายกว่าใช่ป่ะหลังแล้วเขาก็แทงเราไปใช่ไหมแล้วเขาก็เอาตัวหมุนเป็นเบลดอ่ะหมุนอย่างเงี้ย บีบอยเหรอ ฟิลนั้นปะฟิลไลฟ์บีบอยเหรอ ใช่เขาก็แทงใช่ไหมแล้วเขาก็จะทำอย่างนี้แล้วเขาจะหมุนเป็นเข็มนาฬิกาเธอเป็นเฮลิคอปเตอร์